ในภาษาไทยคำทักทายพื้นฐานคือคำว่าสวัสดีในภาษาไทยคำทักทายพื้นฐานคือคำว่าสวัสดีคำนี้ใช้ได้ทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นหรือกลางคืนคำนี้ใช้ได้ทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นหรือกลางคืนในภาษาไทยมีคำลงท้ายสุภาพในภาษาไทยมีคำลงท้ายสุภาพผู้ชายใช้คำว่าครับผู้ชายใช้คำว่าครับผู้หญิงใช้คำว่าค่ะผู้หญิงใช้คำว่าค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีไหมครับสบายดีไหมครับสบายดีค่ะแล้วคุณล่ะคะสบายดีค่ะแล้วคุณล่ะคะผมสบายดีครับผมสบายดีครับ วันนี้อากาศดีนะคะวันนี้อากาศดีนะคะ ใช่ครับอากาศดีมากครับ ใช่ครับอากาศดีมากครับเวลาคุณเจอคนใหม่คุณสามารถถามชื่อได้ เวลาคุณเจอคนใหม่คุณสามารถถามชื่อได้ ประโยคพื้นฐานคือคุณชื่ออะไรประโยคพื้นฐานคือคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ ฉันชื่อแอนค่ะ ฉันชื่อแอนค่ะ ผมชื่อไมค์ครับผมชื่อไมค์ครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับ เมื่อพบเพื่อนใหม่เรามักถามว่ามาจากที่ไหนเมื่อพบเพื่อนใหม่เรามักถามว่ามาจากที่ไหนคำว่ามาจากหมายถึง come from คำว่ามาจากหมายถึง come from คุณมาจากที่ไหนครับคุณมาจากที่ไหนครับ ฉันมาจากเชียงรายค่ะ ฉันมาจากเชียงรายค่ะ อ๋อเชียงรายสวยมากครับอ๋อเชียงรายสวยมากครับ ใช่ค่ะ ธรรมชาติสวยมากค่ะ ใช่ค่ะ ธรรมชาติสวยมากค่ะ และคุณล่ะ คุณเป็นคนเชียงรายไหมคะ และคุณล่ะ คุณเป็นคนเชียงรายไหมคะ ไม่ใช่ครับผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ ไม่ใช่ครับผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ อ๋อค่ะอ๋อค่ะ คำถามที่ใช้บ่อยคือคุณพูดภาษาอะไรคำถามที่ใช้บ่อยคือคุณพูดภาษาอะไร คุณพูดภาษาอะไรได้บ้างคะ คุณพูดภาษาอะไรได้บ้างคะ ผมพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับ ผมพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับ แล้วก็พูดภาษาจีนได้นิดหน่อยครับ แล้วก็พูดภาษาจีนได้นิดหน่อยครับ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณพูดภาษาไทยเก่งมากครับ คุณพูดภาษาไทยเก่งมากครับ ขอบคุณค่ะ ฉันยังเรียนอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันยังเรียนอยู่ค่ะ
ฉันชอบเรียนภาษาไทยมากๆค่ะฉันชอบเรียนภาษาไทยมากๆค่ะ ดีมากครับ ภาษาไทยสนุกนะครับ ดีมากครับ ภาษาไทยสนุกนะครับ ใช่ค่ะ ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ใช่ค่ะ ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้ว่าคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ไหน ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้ฉันอยู่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่เชียงใหม่ค่ะ ผมก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันครับ ผมก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันครับ คุณอยู่เชียงใหม่มานานหรือยังคะ คุณอยู่เชียงใหม่มานานหรือยังคะ ผมอยู่มา2 ปีแล้วครับ ผมอยู่มา2 ปีแล้วครับ อีกคำถามพื้นฐานคือคุณทำงานอะไร อีกคำถามพื้นฐานคือคุณทำงานอะไร คุณทำงานอะไรคะ คุณทำงานอะไรคะ ผมทำงานออนไลน์และไกด์นำเที่ยวครับ ผมทำงานออนไลน์และไกด์นำเที่ยวครับ น่าสนใจมากค่ะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วคุณล่ะครับทำงานอะไร แล้วคุณล่ะครับทำงานอะไร ฉันเป็นครูค่ะ ฉันเป็นครูค่ะ คำว่าขอบคุณหมายถึง thank you คำว่าขอบคุณหมายถึง thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เวลาซื้อของเรามักถามราคา เวลาซื้อของเรามักถามราคา อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะ50 บาทค่ะ50 บาทค่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ 80 บาทค่ะ80 บาทค่ะ ผมเอา1 อันครับ ผมเอา1 อันครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ถ้าคุณต้องการไปที่ไหน คุณสามารถถามทางได้ ถ้าคุณต้องการไปที่ไหน คุณสามารถถามทางได้ คำถามพื้นฐานคือ อยู่ที่ไหน หรือไปทางไหน คำถามพื้นฐานคือ อยู่ที่ไหน หรือไปทางไหน ขอโทษครับ ขอโทษครับ คะ คะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ